สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำสติกเกอร์กล้องถ่ายรูปน่ารักกันนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็ถามมาได้นะคะ
เป็นไงคะกล้องถ่ายรูปที่วาดวันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงชอบเนาะถ้าเกิดใครอยากได้เป็นแบบสติกเกอร์กดลิงก์ข้างล่างได้นะคะแล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเนาะก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะ